สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำเค้กสตรอเบอรี่ชิฟฟ่อนนมสดนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เราผสมแป้งกับผงฟูเข้าด้วยกันค่ะจากนั้นก็ไปแยกไข่แดงกับไข่ขาววันนี้เราใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองนะคะจากนั้นก็มาส่วนผสมของไข่แดงค่ะใส่น้ำมันลงไปในไข่แดงน้ำตาลค่ะเกลือค่ะนมสดค่ะกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็สีผสมอาหารเราใช้สีแดงสตรอเบอรี่นะคะจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วพักไว้นะคะแล้วก็ไปร่อนแป้งกับผงฟูที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะค่ะจากนั้นก็นำส่วนผสมของไข่แดงมาผสมในแป้งนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะค่ะพอได้อย่างนี้แล้วก็พักไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตีไข่ขาวกันค่ะค่ะตีไข่ขาวจนขึ้นฟองเล็กน้อยจากนั้นก็ใส่ครีมออฟทาจากนั้นก็ใส่น้ำตาลโดยแบ่งใส่ออกเป็น3ครั้งค่ะเราจะตีไข่ขาวจนมีลักษณะสีขาวนวลเป็นคลื่นหรือเป็นริบบอนนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็มีการตั้งยอดเล็กน้อยค่ะประมาณนี้นะคะแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30วิเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นเราก็จะนำไข่ขาวไปผสมกับไข่แดงและแป้งที่เราผสมไว้นะคะโดยแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3ครั้งค่ะแล้วก็ตะล่อมค่อยๆตะล่อมคนไปนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันดีวิธีการคนตะล่อมไข่ขาวและแป้งกับไข่แดงนี้นะคะก็คือว่าให้เราคนเบาๆเพื่อให้เกิดฟองอากาศน้อยที่สุดค่ะได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปใส่พิมพ์ค่ะวันนี้เราใช้พิมพ์หัวใจขนาด2ปอนด์นะคะเสร็จแล้วก็จะนำไปอบโดยใช้ไฟบนล่าง170องศาใช้เวลาในการอบประมาณ 25-30 นาทีค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะแล้วก็ให้เคาะ 2-3 ครั้งเบาๆนะคะแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นบนตะแกรงค่ะพอเค้กเย็นแล้วนะคะเราก็จะไปนำเค้กออกจากพิมพ์กันค่ะได้แบบนี้นะคะค่อยๆเลาะข้างๆพิมพ์ออกนะคะแล้วก็คว่ำหน้าเค้กลงค่ะดึงกระดาษที่รองก้นออกด้วยค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปสไลด์เค้กกันปัดเศษเค้กด้านข้างออกให้หมดนะคะเราจะสไลด์เค้กออกเป็น3ชั้นนะคะ
ไลด์เค้กได้3ชั้นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปตีวิปครีมกันค่ะค่ะนำวิปครีมใส่โถหรือภาชนะที่เราจะตีนะคะจากนั้นก็ใส่นมข้นหวานเสร็จแล้วก็เติมเกลือเล็กน้อยตีไปเรื่อยๆจนวิปครีมขึ้นฟูดีนะคะอย่าให้แข็งเกินไปนะคะเราจะได้เป็นวิปครีมนุ่มๆจากนั้นนำไปใส่ถุงบีบค่ะเสร็จแล้วก็ตัดปลายถุงออกนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปประกอบเค้กกันค่ะวางเค้กชั้นที่1นะคะจากนั้นก็บีบวิปครีมใช้วิธีนี้ก็จะช่วยให้เราปาดเค้กสะดวกขึ้นนะคะสำหรับคนที่ยังปาดวิปไม่คล่องแบบนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีอย่างหนึ่งค่ะใช้ที่ปาดเค้กปาดให้ทั่วอีกครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นค่ะเราจะใส่ซอสสตรอเบอรี่นี้เดี๋ยวเราจะแปะสูตรวิธีการทำไว้ท้ายคลิปนะคะสามารถทำเองได้ช่วยให้เราประหยัดเงินด้วยค่ะถ้าเราไปซื้อเนี่ยเขาจะค่อนข้างราคาแพงแต่ถ้าเราทำเองลงทุนไม่ถึง100 บาทนะคะได้ซอสสตรอเบอรี่หม้อใหญ่มาเลยค่ะบีบวิปครีมรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่ว่ากันเค้กไม่ให้ซอสไหลเยิ้มออกมาจากนั้นก็วางชั้นที่2ค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะราดซอสสตรอเบอรี่ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็วางชั้นที่3ค่ะจากนั้นก็ปาดวิปครีมให้ทั่วตัวเค้กนะคะเราอาจจะใช้ไพ่ที่เป็นรอยหยักแบบนี้ค่ะทำขอบปาดขอบก็ได้ให้เป็นลายสวยงามนะคะเราใช้หัวบีบ 2D นะคะบีบเป็นลายขอบเค้กแบบนี้ค่ะบีบเสร็จแล้วก็นำไปตกแต่งเราตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย2 ชั่วโมงแล้วจึงนำออกมาตัดนะคะครบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะมาตัดชิมกันเลยค่ะเนื้อเค้กที่ได้นะคะจะมีความนุ่มมากๆแล้วก็ไส้ซอสสตรอเบอรี่ก็จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆนะคะส่วนครีมเนี่ยสูตรนี้อร่อยมากนะคะเพื่อนๆต้องลองดูนะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กสตรอเบอรี่ชิฟฟ่อนนมสดของเราเพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ